วันนี้นะคะเสี่ยวเคอร์ค่ะเขาก็เตรียมกุ้งมานะคะทั้งหมด70จินก็หาร2ทุกคนประมาณ35กิโลค่ะแต่เขาจะมาทำเมนูนะคะก็จะมีเต้าหู้มีไข่แล้วก็มีกุ้งนะคะนี่กำลังอธิบายให้ยายฟังค่ะว่าวันนี้ยายอยู่บ้านนะไม่ต้องทำกับข้าวนะเดี๋ยววันนี้เขาจะเป็นคนที่มาทำกับข้าวเพื่อที่ให้ตาตายายได้ทานข้าวกันนะคะโดยกติกาง่ายมากทุกคนเมื่อกี้เขาบอกแล้วค่ะเอาหัวใจสติกเกอร์นะคะมาแลกค่ะขั้นตอนการแรกนะคะขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็มาเทกุ้งลงไปแล้วก็มาหั่นเต้าหู้ให้เป็นชิ้นๆค่ะแกก็ถามก็เชฟก็มีการโชว์วัตถุดิบนะคะทุกคนคือต้องบอกว่าคนแก่ที่อยู่ตามต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยได้กินเนื้อแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงกุ้งทุกคนเพราะฉะนั้นพอมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้นกันนะคะอันนี้เชฟเริ่มการปรุงอาหารแล้วค่ะเชฟชื่อเสี่ยวเคอร์นะทุกคนถ้าใครจะไปติดตามนะคะช่องโตอินของเขานะคะลูซี่ใส่เครดิตไว้ให้แล้วเพื่อนๆโหลดแอปโตอินมานะทุกคนแล้วก็เอาชื่อภาษาจีนของเขาไปเซิร์ชได้เลยค่ะแล้วอย่ามาถามนะคะว่าใน TikTok มีไหมใน TikTok ไม่มีนะทุกคนต้องไปดูในโตอินนะตอนนี้ก็กติกานะโอเคเราแจกไปนะคะคือเขาจะทราบอยู่แล้วค่ะว่าหมู่บ้านนี้มีคนแก่ทั้งหมดกี่คนแล้วก็เหมือนเขาน่าจะมีคนที่รับผิดชอบเหมือนผู้ใหญ่บ้านอะไรทำนองนี้แหละเขาก็เลยรู้อยู่แล้วว่ามีกี่คนแล้วเขาก็จะเตรียมวัตถุดิบมาแบบพอดีเป๊ะมาทุกคนแล้วที่แบบ Amazing คือเวลาเชฟตักข้าวนะทุกคนต้องรอดูอันนี้คือเขาลวกกุ้งเสร็จแล้วมาดูวิธีการทำอาหารแบบจีนๆทุกคนก็จะใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยวันนี้เขาจะทำเป็นเมนูตุ๋นนะทุกคนอันนี้ใส่โอเคเดี๋ยวอันนี้ลูซี่ใส่ซับไว้ให้บ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนๆฟังแล้วก็ดูซับเองได้เลย盖上锅盖开始炖，先把豆腐给炖一会儿。มานั่งรอนะทุกคนก็จะมีเก้าอี้ตัวเล็กๆนะคะวันนี้เสี่ยวเคอร์เขาก็เอาแตงโมมาให้ระหว่างรอนะต่อไปยายๆจะได้ไม่เบื่อนะคะก็มีแตงโมทานกันน่ารักมากเลยทุกคนสังคมคนจีนจะประมาณนี้好了，倒入大虾，先把大虾炖上几分钟，开锅后倒入鸡蛋液，又是满满的一大锅，太快炖好了，切点香葱备用。好嘞，大虾豆腐鸡蛋汤做好了，这个开放大虾了，不需要放鸡精味精，打入香葱。好嘞，出锅。手上自己纳豆馒头，我打裁缝牌的哈。好。店里原菜哈，带了50多位高龄老人，祝大家身体健康啊！汤明亮了，裁好了，我看他咋裁。炸就尝尝我做这个汤怎么切。好了呢，慢慢嘚瑟喷边啊。这不给我吃奶呀？慢慢嘚瑟喷边，别躺着了哈。拿2个塞一下。好。拍得就行了，后面拍得就行了。好。2个月是不是给我吃？够了。慢慢嘚瑟哈，别躺着了哈。板刷都够吃，下豆子平均月份1个亿7、8个大虾，精油的放心就行了，板刷都有。2个手慢慢嘚瑟喷边尝一，你来给他领就行了。今年80几了，90多了。哎，好，你来帮他领就行了，你别嘚了，你别躺着，慢慢的哈。谢谢你啊。不用谢奶，找点家团吃，往前走一走奶，给后面让人铲。1个亿2说，我一会儿我就打完裁了，凤牌的。好，慢慢嘚瑟奶哈，别躺着了。拿馒头了奶呀？好嘞，给你来锅汤馅。好，慢慢嘚瑟啊！拿2个，1个亿拿1豆，1豆里面是2个馒头。好，慢慢嘚瑟。馒头别忘了就行。好了呢，来，慢慢嘚瑟哈，别躺着了啊！来，不用谢，找点家伙吃，这个点价是吃完正好，晚上就不用熬。好，慢慢嘚瑟奶哈。好了，这个先拿豆馒头捏个盆边哈，下水尝尝我做这个汤怎么馅。光大虾都放了40斤，这个汤给馅了，慢慢嘚瑟呀，自卖自夸。熬的不错。好嘞，慢慢嘚瑟呀。好了，这呀。好，慢慢嘚瑟哈。慢慢嘚瑟哈。俩人这呀，对，1个亿1份，2个人就拿2豆馒头。对。俩人怎么给我吃的呀？先都顶上来这个哈。俩人拿一个小盆太小啊，拿2个塞一下呀。拿这个小盆太小了，俩人拿给我吃。我给你找一个，没有事儿。就找大小方六。好，你先得一份来呀。俩人拿那么个小盆来，哪能吃饱呢？这样怎么够了？够了。好嘞，
还是这菜都不够吃，慢慢得的也哈。那也都是干的啊，那两个是一样。好，那馒头就行了，不管打牌。俩人都不够吃，好，慢慢得的哈，慢慢得的也。豆子干活了哈。你给老爷领干你活的，你有卡就我先给他打。啊，来，慢慢得了哈，放开了，我打放开了。我今儿活的多呀，打咋一打过，慢慢得了哈，等会儿得下给老儿尝尝。好，下边慢点。有才有才，来点不啊？这不够吃？够了，你拿馒头来，2个人的馒头哈，我先给盖儿的烙给啊，捡够吃。哎，正好，好，来，慢慢走啊，不用洗，这些菜俩人都不够吃呢。够了，好，我给你反手吃上，你配了吧，慢慢走哈。今天做了满满一大锅大虾豆腐鸡蛋汤，分给了能有65位老人，菜一点都没剩，都分完了。这期视频就到这里，谢谢大家。ก็เพื่อนๆคนไหนอยากเป็นกำลังใจให้เชฟนะคะก็สามารถเข้าไปดูเชฟได้ลูซี่ใส่เครดิตไว้ให้แล้วส่วนซับที่เป็นภาษาไทยอันเนี้ยลูซี่ทำขึ้นมาเองนะคะแล้วก็บางอันขี้เกียจทำซับทุกคนก็เลยเน้นมาพูดแปลเอาเนาะไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าแต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะตอนนี้กลับมาอัพคลิปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ